우리 같이 합독하신 말씀으로 이스라엘의 남은 자라는 제목으로 우리 말씀을 나누도록 하겠습니다. จากพระวจนะที่เราได้อ่านไปนะคะเราจะแบ่งปันหัวข้อคำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือผู้ที่เหลืออยู่ของอิสราเอล 우리 다 같이 동영상으로 예배 드리시는 분들과 우리 현장에서 예배 드리시는 분들 모두 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하겠습니다. แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่นมัสการที่นี่นะคะแล้วก็ออนไลน์ที่ฟังนะคะขอให้เราที่จะร่วมใจกันสารภาพความเชื่อและก็ทำวัดทิวบทที่16ข้อที่16พร้อมกันก่อนนะคะ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้ท่านนะคะหันไปหาคนข้างๆของท่านและอวยพรพวกเขาด้วยกันค่ะ 하나님은 당신에게 예배의 행복을 주셨습니다. พระเจ้าได้ประทานความสุขแห่งการนมัสการให้กับท่าน 예배의 행복은 하나님이 주시는 거기 때문에요. ความสุขในการนมัสการเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ 이 행복은 바뀔 수도 없고 เพราะแบบนี้ความสุขนี้ถึงเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ 빼앗길 수도 없고 버릴 수도 없는 겁니다. ไม่มีใครที่สามารถแย่งชิงไปได้หรือละทิ้งหรือทิ้งไปได้ 그래서 여러분들이 이 땅에서의 행복이 ดังนั้นความสุขของพวกเราในโลกนี้ 예배의 행복으로부터 시작되기 ขอ 바랍니다. ให้เริ่มต้นจากความสุขที่มาจากการนมัสการก่อนนะคะ 왜 우리가 예배가 중요하느냐? ทำไมสำหรับเราการนมัสการถึงสำคัญมาก 우리에게 복음이 있기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าพวกเราทุกคนได้มีข่าวประเสริฐ 여러분들 복음은요 พวกเราข่าวประเสริฐ 십자가와 ข่าวประเสริฐก็คือเรื่องของ 부활입니다. ไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตาย 이거는요 언약의 말씀이에요. และสิ่งนี้แหละก็คือพระชนะแห่งพันธสัญญา 하나님이 우리에게요 พระเจ้า 말씀으로 약속하신 ได้ 겁니다. สัญญากับเราโดยพระองค์ 그 말씀대로 약속한 대로 이루어진 것이 십자가와 แล้ว 부활이거든요. สิ่งที่พระองค์ทรงให้สำเร็จตามพระวจนะของพระองค์นั่นก็คือเรื่องราวของไม้กางเขนและก็การเป็นขึ้นมาจากความตาย 이걸 알고 믿는 사람들이 하나님의 사람이에요. คนที่รู้เรื่องนี้และเชื่อเรื่องนี้เขาเหล่านั้นคือคนของพระเจ้า 물고기가 ปลา 물에 있을 때 물고기입니다. จะเป็นปลาก็ต่อเมื่ออยู่ในน้ำ 물에 있는 물고기와 물을 떠난 물고기는요 ปลาที่อยู่ในน้ำกับปลาที่อยู่นอกน้ำ 다릅니다. แตกต่างกัน 나무가 흙에 있을 때의 나무와 나무가 흙을 떠났을 때의 나무는요 다릅니다. ต้นไม้ก็เหมือนกันต้นไม้ที่อยู่ในดินกับต้นไม้ที่ออกมาจากดินแล้วก็ต่างกัน 물을 떠난 물고기는요 เหมือนปลาที่อยู่นอกน้ำ 사실은 물고기가 될 수 없는 거죠. แท้จริงมันไม่มีทางที่จะเป็นปลาได้ 흙을 떠난 나무는 나무가 될 수 없는 ต้น 거예요. ไม้ที่อยู่นอกเหนือจากดินมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นต้นไม้ 마찬가지로 인간은요 เช่นเดียวกันพวกเรามนุษย์ 하나님의 약속 속에 있는 사람이 คนที่อยู่ในคำสัญญาของพระเจ้า 하나님의 사람입니다. คือคนที่เป็นของพระเจ้า 약속과 관계없는 사람은 사람이지 하나님의 사람은 아니에요. แต่คนที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำสัญญาของพระเจ้าอาจจะเรียกว่าเป็นคนเป็นมนุษย์แต่ไม่ใช่คนของพระเจ้าแน่นอน 그래서 이 언약의 말씀이 믿어질 때요 ดังนั้นตอนที่เราเชื่อในพระชนะแห่งพันธสัญญาแล้ว 이 말씀 속에서 능력이 나타나는 겁니다. ในพระชนะตรงนี้แหละฤทธานุภาพจะแสดงออกมา 그래서 우리가 이 능력을 믿을 때요 แล้วเวลาที่เราเชื่อในฤทธานุภาพนี้ 이 능력은 곧 ฤทธานุภาพนี้ก็คือ 이 말씀의 능력을 믿을 때 이 믿음이요 축복이 되는 ตอน 겁니다. ที่เราเชื่อในฤทธานุภาพแห่งพระชนะนี้ในตอนที่เราเชื่อนั่นแหละคือการที่เราได้รับพระพร 그래서 우리는 하나님의 사람이기 때문에 ฉะนั้นเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนของพระเจ้า 하나님의 말씀에 성취된 이 십자가와 부활이요 우리의 가장 큰 복음이 되는 거예요. ดังนั้นสำหรับเราแล้วในเรื่องของความสำเร็จของพระชนะของพระเจ้าที่เป็นเรื่องของไม้กางเขนและการคืนพระชนม์เนี่ยถือเป็นข่าวประเสริฐที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก 복음은요 또 재림과 영생입니다. ๆข่าวประเสริฐก็คืออะไรก็คือการที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองและชีวิตนิรันดร์ 여러분들의 이 땅에서 살면서요 พวกเราอาศัยอยู่ในโลกนี้ 가장 큰 소망, ความหวังที่ใหญ่ที่สุดของเรา 가장 참 소망은요 ความหวังแท้ของเรา 이 재림과 영생밖에 없습니다. มีเพียงแค่ความหวังในเรื่องที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองและชีวิตนิรันดร์ 다른 그 어떤 것도요 여러분들의 참 소망이 될 수가 สิ่ง 없어요. อื่นไม่มีทางที่จะมาเป็นความหวังแท้ให้พวกเราได้ 재림과 영생을 제한 소망은요 다 있다가 없어지는 ความห 소망입니다. วังที่นอกเหนือจากเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่สองและชีวิตนิรันดร์นั่นคือความหวังที่แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายไป 이 재림과 영생은 우리의 영원한 소망이기 때문에 แต่ความหวังในเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่สองและชีวิตนิรันดร์นี่คือความหวังที่หนักของเรา 참 소망인 거예요. มันถึงเป็นความหวังแท้ 이 참 소망의 특징이 뭐냐? แล้วลักษณะพิเศษของความหวังแท้คืออะไร 참 소망은 ความหวังแท้
우리로부터 시작된 것이 아니라 ไม่ใช่ความหวังที่เริ่มต้นจากตัวเรา 하나님으로부터 시작된 거기 แต่เป็น 때문에요. ความหวังที่เริ่มต้นมาจากพระเจ้า 우리가 시작하면 볼 수 없지만 ถ้ามันเริ่มจากตัวเราเองเรามองเห็นไม่ได้แน่นอน 하나님이 시작하셨다는 사실이 แต่ 믿어지면요. เพราะว่าเราเชื่อแล้วว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เริ่มต้นให้กับเรา 미리 볼 수 있는 소망이에요. การเป็นความหวังที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างล่วงหน้า 어떻게 우리가 재림이 믿어지느냐? พวกเราเชื่อในการมาครั้งที่สองฟรีสได้อย่างไร 어떻게 우리가 그 재림 이후에 있는 영생이 믿어지느냐? แต่เราเชื่อในเรื่องของชีวิตที่เป็นชีวิตนิรันดร์หลังจากพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองได้อย่างไร 구원자로 오신 초림 때의 예수님이 믿어지면 재림이 믿어지는 เพราะ 겁니다. ว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จมาครั้งที่หนึ่งเมื่อเราเชื่อในพระองค์เราก็จะเชื่อว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 이때요 우리가 비로소 แล้วในตอนนั้นแหละ 이 소망을 누리는 ใน 겁니다. ที่สุดเราจะสามารถชื่นชมยินดีกับความหวังนี้ได้ 그래서 우리가요 ฉะนั้นพวกเรา 이 사실의 말씀과 현장이요 하나가 되는 거예요. เราต้องให้ความจริงนี้ที่เป็นพระชนะและทุ่งนาเป็นหนึ่งเดียวกัน 그게 복음입니다. นั่นแหละคือข่าวประเสริฐ 그래서 말씀이 현장으로 흘러가고요. เราจะต้องให้พระชนะเนี่ยหลั่งไหลไปสู่ทุ่งนา 현장에서 그 말씀이 증거되는 걸 보면서 แล้วก็เห็นถึงการที่ในทุ่งนานั้นเราได้เป็นพยานหลักฐานให้กับพระชนะ 우리가 실제로 복음을 체험하는 건데요. ถ้าเราทำแบบนี้แสดงว่าเรามีประสบการณ์กับข่าวประเสริฐแล้วจริง 그 내용이 뭐냐? ๆและเนื้อหาคืออะไร 하나님이 우리를 찾아와 주신 ก็ 거예요. คือการที่พระเจ้าได้เสด็จมาหาเรา 모든 종교는 인간이 하나님을 찾아가는데 ทุกศาสนาเลยก็คือมนุษย์เนี่ยพยายามที่จะไปหาพระเจ้า 우리 인간이 하나님을 찾아갈 수 없는 것을 아시는 하나님께서 แต่พระเจ้าทราบแล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่มีทางที่จะไปหาพระเจ้าได้ 우리를 찾아와 주셨는데 พระเจ้าก็เลยมาหาเราเอง 그분이 그리스도입니다. ผู้ที่มาหาเรานั้นก็คือพระคริสต์ 그분의 이름이 예수입니다. และนามของพระองค์นั้นก็คือเยซู 그래서 수직적으로 찾아와 พ 주셨어요. ระองค์ทรงมาในลักษณะแนวตั้ง 가지고 우리를 끌어올리셔서 แต่พระองค์เนี่ยพอมาหาเราเนี่ยพระองค์ก็ดึงเราขึ้นมา 죄인일 수밖에 없는 우리를요. จากพวกเราที่เป็นคนบาปเนี่ยไม่มีทางเลือกเลยนะ 당신과 함께하는 พระองค์กลับบอกว่าพระองค์จะอยู่ร่วมกับเรา 그리스도의 수준으로 우리를 끌어올려 แล้ว 주신 ก็ 거예요. ดึงเราขึ้นมาอยู่ในระดับของพระเยซูคริสต์ 그래서 우리를 감히 예수 그리스도의 수준으로 올려 주신 거예요. จริงๆเราเนี่ยจริงๆขึ้นมาอยู่ในระดับของพระเยซูคริสต์ 그게 십자가입니다. แล้วนี่คืออะไรนี่คือไม้กางเขนนั่นเอง 이게 하나님의 말씀이고 นี่แหละคือโฆษณาของพระเจ้า 복음이에요. นี่แหละคือข่าวประเสริฐ 이걸 우리가 어떻게 체험할 수 있느냐? แล้วเรื่องนี้เราจะมีประสบการณ์ได้อย่างไร 현장 가운데서 체험하는 겁니다. มีประสบการณ์ให้ในทุ่งนา 그래서 이 복음은요 และข่าวประเสริฐนี้ 굉장히 심플한 거예요. ถึงเป็นสิ่งที่ซิมเปิลหรือว่าเรียบง่ายมาก 여러분들이 복음이 이해되는 게 어렵다? ถ้าเกิดว่าการที่เราเข้าใจข่าวประเสริฐเป็นเรื่องยาก 복음을 전하는 게 힘들다? หรือแม้แต่การที่เราจะไปถ่ายทอดข่าวประเสริฐเป็นเรื่องยากลำบาก 여러분들은 아직 복음이 이해가 잘 안 된 ก็ 거예요. แปลว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าใจข่าวประเสริฐดี 복음은 아주 간단하고 단순한 เพราะ 겁니다. ว่าข่าวประเสริฐนั้นง่ายมากแล้วก็เรียบง่ายมาก 근데 그 수준은요 엄청 높아요. แต่ระดับของข่าวประเสริฐนั้นอยู่ในระดับที่สูงมาก 그 수준이 보통의 수준이 아니라 이 복음은요 하나님의 ๆไม่ 수준이에요. ใช่ระดับปกติทั่วไปแต่ข่าวประเสริฐอยู่ในระดับของพระเจ้า 그 하나님의 수준을 우리가 알 수 있는 방법이 그리스도라는 겁니다. วิธีการที่เราจะรู้จักระดับของพระเจ้าได้ก็คือกับคริสต์ 그래서 이 복음은요 และข่าวประเสริฐนี้ 한결 같아요. ถือเป็นข่าวประเสริฐที่เสมอต้นเสมอปลายที่เหมือนเดิม 다른 얘기하는 것 같은데 복음 얘기하는 อาจจะ 거예요. ดูเหมือนว่าเราพูดเรื่องอื่นแต่จริงๆแล้วเรากำลังพูดถึงเรื่องของข่าวประเสริฐ 그 복음 대신은 그리스도 얘기하는 เรา 거예요. กำลังพูดถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นข่าวประเสริฐ 그럼 그걸 다른 말로 하면 반복입니다. และพูดเป็นอีกคำหนึ่งก็คืออย่างซ้ำๆนั่นเองเกิดขึ้นอย่างซ้ำ 이게 복음이에요. ๆนี่แหละคือข่าวประเสริฐ 그래서 오늘 말씀을 통해서 다시 한번 여러분들이 복음을 확인하시면요. ฉะนั้นในเนื้อหานะขอให้เราที่จะยืนยันในเรื่องของข่าวประเสริฐด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง 우리가 이스라엘의 삶을 보고 แต่เราจะดูชีวิตของชนอิสราเอล 복음을 확인하는 겁니다. เราจะยืนยันเรื่องข่าวประเสริฐผ่านทางการใช้ชีวิตของอิสราเอล 이스라엘 사람들의 과거를 보면요. ถ้าเราย้อนไปดูอดีตของอิสราเอล 좀 그 과거가 좀 미련해요. อดีตของพวกเขาเนี่ยล้วนเป็นเรื่องโง่เขลา 그게 미련하다는 얘기가 뭐냐면 มันหมายความว่าอย่างไรการที่เขามีอดีตที่โง่เขลา 십자가의 도를 이 사람들은요 เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ย 무시했어요. ได้ดูถูกเรื่องราวของไม้กางเขน 십자가의 도가 뭐냐? แต่เรื่องราวของไม้กางเขนคืออะไร 십자가에 관한 말씀을 무시한 ก็ 겁니다. คือการที่เขานั้นดูถูกพระ
근데 이들이 십자가의 말씀을 무시한 이유가 แล้ว 뭐냐? เหตุผลที่พวกเขาเหล่านี้ดูถูกเรื่องราวของไม้กางเขนนั้นเป็นเพราะอะไร 이 사람들은요, เป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ย 메시아가 오실 것을, 그리스도가 오실 것을 누구보다도 기대하는 사람들이에요. เขาเป็นกลุ่มคนที่คาดหวังและรอคอยการที่พระเมสสิยาจะเสด็จมามากกว่าใคร 근데 어느 날 그리스도라고 한 사람이 나타났는데 แต่อยู่มาวันหนึ่งคนที่ชื่อว่าพระคริสต์เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา 그 그리스도가요, และพระเยซูคริสต์ผู้นั้น 나사렛이라는 พระองค์ 이 촌에서 나온 거예요. กลับเกิดมาจากชนบทที่ชื่อว่านาซาเรต 어머니는 คุณแม่ 육신의 몸을 들어서 어머니가 된 그 마리아는 บาลีเนี่ยที่เป็นคุณแม่ทางฝันด้วยนะ 그 아주 촌에 그냥 평범한 여자예요. เป็นเพียงแค่หญิงธรรมดาที่อยู่แบบว่าแค่ชนบท 아버지는 ส่วนคุณพ่อ 목수예요. ก็เป็นเพียงแค่ช่างไม้ 이스라엘 사람들이 기대하기를 지금까지 기대한 것도 앞으로 기대하는 것도 어떤 메시아냐? แต่ว่าพระเมสสิยาที่ชนอิสราเอลได้รอคอยตั้งแต่ในอดีตตอนนี้เรื่องรอคอยและในอนาคตที่พวกเขารอคอยนั้นเป็นยังไง 모세처럼 막대기를 들고 홍해를 치면 홍해가 갈라지는 เขารอคอยพระเมสสิยาที่เป็นเหมือนโมเสสที่ถือเพียงแค่ไม้เท้าแล้วก็แหวกทะเลออกได้ 전쟁에 나가면은 다윗처럼 แล้วก็เหมือนกับดาวิดที่ออกไปสงคราม 백전백승하는 그런 100번 싸우면 100번 이기는 그런 다윗과 같은 คิดว่าพวกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับดาวิดที่ออกไปลบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้ง 그런 메시아를 기다리는 เขา 거예요. ก็เนี่ยรอคอยพระเมสสิยาที่เป็นแบบนี้ 그런 메시아를 기다려왔고 지금도 그들은 그런 메시아를 기다리고 พว 있어요. กเขารอคอยพระเมสสิยาที่เป็นแบบนี้มาจนถึงตอนนี้เองก็รอคอยอยู่และในอนาคตก็จะรอคอยพระเมสสิยาแบบนั้น 근데 나사렛 출신의 그 초라한 모습의 예수를 보고는 메시아로 믿어지지가 않는 เรา 거예요. เห็นสภาพของพระเยซูคริสต์ที่ต่ำต้อยมากๆเลยที่มาเป็นเพียงแค่ผู้ที่แบบเล็กน้อยที่อยู่ในเมืองนาซาเรตเท่านั้นเชื่อไม่ได้ว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาของเขา 그 예수가요, 약속대로 죽으셨는데 그 죽음의 방법이 나무에 매달린 거예요. พระเยซูคริสต์เนี่ยในวิธีการตายตามคำสัญญาของพระองค์คือการตายบนไม้กางเขนหรือไม้ถูกแขวนบนไม้ 그들의 율법 신명기 21장 23절에는요. ถ้าเราดูนะคะในธรรมบัญญัติของพวกเขาเนี่ยในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่21ข้อที่23 나무에 매달리는 자마다 저주를 받는다 그랬거든요. เขาได้บอกอย่างนี้ว่าทุกคนเลยที่ถูกตายเนี่ยโดยแขวนไว้บนต้นไม้เนี่ยคือผู้ที่ถูกสาปแช่ง 나무에 매달려서 저주를 받은 자가 어떻게 우리의 메시아가 될 수 있느냐 มันก็ 이거예요. เลยทำให้พวกเขาไม่เข้าใจว่าพระเมสสิยาของพวกเขาเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงที่มาถูกแขวนแล้วก็ตายบนไม้เนี่ยบนต้นไม้เนี่ย 그 수준으로 와서 어떻게 우리를 구원하고 우리를 세계 속에 세계를 다스리는 나라로 만들어 줄 수 있냐 คน 이거예요. ที่มาแค่ระดับนี้เนี่ยจะสามารถมาปกครองอาณาจักรของพวกเขาได้ยังไงหรือปกครองอาณาจักรทั่วโลกได้ยังไง 그러니까 이 사람들은 겉은 보고 속은 못 본 거예요. แต่พวกเขาเหล่านี้ล้วนเห็นแค่ข้างนอกแต่พวกเขามองไม่เห็นข้างใน 그 그리스도가 나무에 매달려서 십자가의 저주를 받지 않았으면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูคริสต์ผู้เนี้ถ้าพระองค์ไม่ถูกตึงบนกางเขนแล้วก็ตายถูกรับคำสาปแช่งเหล่านั้น 우리 모든 사람들은 그 저주를 우리가 받아야 되는 เรา 거예요. ทุกคนนี่แหละจะต้องรับคำสาปแช่งนั้นไป 우리가 받을 저주를 대신 받아준 사실을 이들은 모르는 เรา 거예요. ไม่รู้จักความจริงว่าการที่พระเยซูคริสต์เนี่ยรับคำสาปแช่งไปบนไม้กางเขนนั้นก็เพื่อพวกเราทุกคน 신명기 7장 7절에 보면요. แต่ถ้าเราดูต่อไปในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อที่ 7 하나님이 이스라엘을 선택하신 이유를 말씀하세요. เป็นการที่พระเจ้าได้พูดถึงเหตุผลที่พระองค์ทรงเลือกอิสราเอล 내가 너희를 기쁨으로 선택한 것 이유는 บอกว่าเหตุผลที่เราเนี่ยได้เลือกเจ้าด้วยความยินดี 많은 민족 중에 ในบรรดาแบบท่ามกลางชนชาติจำนวนมาก 적은 수를 가진 ที่เลือกเพราะว่าบรรดาชนชาติของเจ้าเนี่ย 다시 말하면 약한 나라요 คือจำนวนน้อยที่สุดในนั้น 적은 나라기 때문에 하나님은 기쁨으로 선택하신 เพ 거예요. ราะว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนเล็กน้อยและอ่อนแอเนี่ยพระเจ้าเลือกมาให้เป็นที่กติยินดีของพระเจ้า 약한 자를 들어 천을 이루고 적은 자를 들어 강국을 이루시는 그 하나님의 พระเจ้า 그 능력을 나타내시기 위해서 하나님은 이스라엘을 선택하신 거예요. ที่เลือกคนกลุ่มน้อยให้กลายเป็นประเทศชาติมหาอำนาจคนอ่อนแอให้กลายเป็นคนที่ทรงฤทธานุภาพเพื่อจะสำแดงฤทธานุภาพของพระเจ้ากับพวกเขานั่นแหละเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกอิสราเอล 그래서 예수님을 낮은 모습으로 이 땅에 오게 하신 เพราะ 거예요. แบบนี้แหละพระเจ้าถึงส่งพระเยซูคริสต์มาในสถานภาพที่ต่ำต้อยที่สุดในโลกนี้ 그 얘기는 그 어떤 낮은 자도 หมายความว่าอย่างไรเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ต่ำต้อยแค่ไหน 구원을 하시겠다는 하나님의 계획인데 พระองค์ต้องการที่จะให้ความรักของเขาหมดเลยนั่นคือแผนการของพระองค์ 그 십자가의 말씀을 และพระชนะของไม้กางเขน 깨닫지 못하고 เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาไม่ถนัด 오히려 그 말씀을 무시한 แล้ว 거예요. กลับกลายเป็นว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เขาแบบดูถูกเอง
그러다 보니까 부활의 능력을 또한 อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของฤทธานุภาพของการฟื้นคืนพระชน 외면한 겁니다. เขาเป็นเครื่องละเลยเพิกเฉยเลย 그러니까 시작이 잘못 믿어지니까 เพราะว่าจุดเริ่มต้นเขาเชื่อแบบผิด 부활의 능력은 더더욱이 외면하는 것 수밖에 없는 거죠. มันก็เลยทำให้เขาจะต้องเพิกเฉยและละเลยในเรื่องของฤทธานุภาพของการฟื้นคืนพระชนไปแบบไม่มีทางเลือก 부활이 뭡니까? และการฟื้นคืนพระชนคืออะไรคะ 가장 낮은 모습으로 오셔서 คือการที่พระองค์เนี่ยทรงเสด็จมาในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุด 가장 높은 곳 하늘 보좌까지 올라가신 그게 เพื่อเส 부활이에요. ด็จขึ้นไปในจุดที่สูงที่สุดก็คือบนบัลลังก์สวรรค์นั่นแหละคือการฟื้นขึ้นมาจากความตาย 재창조의 역사가 일어난 เป็น 겁니다. การงานของการทรงสร้างใหม่เกิดขึ้น 그게 바로 창조주라는 증거요. นั่นคือหลักฐานพยานที่พระองค์ระบุว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง 창조하신 하나님은 재창조의 역사를 일으키실 수 พระ 있죠. เจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างพระองค์เลยทำให้การงานของการทรงสร้างใหม่นี้เกิดขึ้นได้ 재창조가 믿어질 때 แล้วตอนที่เชื่อในการงานของการทรงสร้างใหม่ 당연히 창조가 ตอน 믿어지죠. นั้นเราก็จะสามารถเชื่อในการทรงสร้างได้แน่นอน 이게 안 믿어지니까 แต่เพราะว่าเราไม่เชื่อเรื่องนี้ 결국 세상은 โลกเนี่ย 진화론을 얘기할 수밖에 없는 เราเลยจะ 겁니다. ต้องพูดในเรื่องของวิวัฒนาการมาแทน 그래서 비로소 이 부활의 능력이 믿어질 และ 때요. ตอนที่เรานะคะได้เชื่อในฤทธานุภาพของการเป็นขึ้นมาจากความตาย 하나님은 영원부터 영원까지라는 이 말씀이 믿어지는 เราก็ 겁니다. สามารถเชื่อในพระเจ้าที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้ที่อยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลและจะอยู่ไปจนถึงนิรันดร์กาลได้ 이 두 가지 사실을 놓친 이스라엘은요. และอิสราเอลที่เขาสูญเสียความจริงทั้งสองเรื่องนี้ไป 결국은 그들의 삶은 그들의 현장은 เป็นทุ่งนาของเขาในการดำเนินชีวิตของเขา 율법의 현장이 될 수밖에 เขา 없어요. ก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่แค่ในทางปฏิบัติ 여러분들 하나님은요. 율법을 주신 이유가 뭐냐? จริงๆเหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติให้กับพวกเรานั้นเพราะ 하나님의 수준이 율법이에요. ธรรมบัญญัติก็คือระดับของพระเจ้า 그래서 인간은 절대 이 율법을 지킬 수가 없어요. มนุษย์เนี่ยไม่มีทางโดยเด็ดขาดเลยที่จะสามารถรักษาธรรมบัญญัติ 이 율법을 통해서 และแต่ผ่านทางธรรมบัญญัติ 죄를 깨닫고 พระองค์ต้องการให้ตระหนักในความบาป 그리스도를 통해서 하나님 만나려는 และ 거거든요. ผ่านทางพระเยซูคริสต์ต่างหากที่ทำให้เขาได้พบพระเจ้า 그렇게 이 율법을 주신 건데 เนี่ยคือเหตุผลที่พระองค์ทรงประทานธรรมบัญญัติให้ 이들이요. แต่พวกเขาเหล่า 이 นี้ 복음의 핵심을 เขา 놓치니까 สูญเสียแก่นแห่งความสุดไป 이들은 율법을 통해서 มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องไปใช้ธรรมบัญญัติ 하나님을 만나려고 하는 거예요. พยายามที่จะพบพระเจ้าผ่านทางธรรมบัญญัติ 그래서 율법을 지킴으로 เขาก็เลยต้องการรักษาธรรมบัญญัติ 이들은 하나님을 믿고 하나님과 함께 하려고 하는 거예요. เขาเพื่อที่จะเชื่อพระเจ้าได้และอยู่กับพระเจ้าได้เขาเลยต้องรักษาธรรมบัญญัติ 근데 여러분들이요, และพวก 우리가요, เราทุกคน 우리가 감히 하나님의 수준인 그 사실을 우리가 지키려고 한다는 그 자체가 뭐냐? การที่เราเนี่ยบังอาจที่จะไปรักษาธรรมบัญญัติที่อยู่ในระดับของพระเจ้าการทำแบบนี้มันแปลว่าอะไร 다시금 창세기 3장 5절로 돌아가는 มัน 거예요. แปลว่าเรากำลังกลับไปสู่ปฐมกาลบทที่3ข้อที่5 네가 율법을 지켜야 ที่บอกว่าเอ้ยให้เธอรักษาธรรมบัญญัตินะ 그래야 네가 구원받을 수 있고 เธอรักษาธรรมบัญญัติได้เนี่ยก็จะรับความรอด 그래야 네가 하나님을 믿는 거야. แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเธอเชื่อพระเจ้า 그 얘기는요. คำพูดแบบเนี้ย 네가 하나님과 같이 되어 이거랑 똑같은 ก็เหมือน 거예요. กับการที่บอกว่าเธอสามารถเป็นอย่างพระเจ้าได้ 우리 피조물한테 하나님을 알게 하기 위해서 주신 율법인데 มันเป็นธรรมบัญญัติที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเราผู้เป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าเพื่อทำให้รู้จักพระเจ้า 하나님의 수준의 걸 지키려고 한다는 건 다시 말하면 내가 다시 하나님과 같이 된다는 거거든요. แต่การที่เราพยายามรักษาในสิ่งที่มันเป็นระดับของพระเจ้าที่เราทำไม่ได้ 여러분, แต่พวกเรานะคะ 우리 모니요. มันอย่างอ่อนไปหมด 말씀을 잘 전하니까 โอ้ยถ่ายทอดพระเจ้าเก่งมากเลย 옆에서 지키고 있던 แล้วก็คนที่อยู่ข้างหมด 화가 ฟ้า 모나한테 야, บอกไปหมดว่า 네가 이 교회 목사 되라. เป็นสีบานของพี่สันนี่เลย 그 얘기는요. การที่พูดแบบเนี้ย 조 목사 이제 필요 없어. ก็แปลว่า 그러니까 อาจารย์โจเนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไป 뭔 네가 해 이 ให้ 얘기거든요. หมดเนี่ยมาแทนที่เลยเรื่องคำพูดเดียวกัน 아 저는 받아들일 수 있어요 ที่อาจารย์ 그거는. ยอมรับได้นะคะในเรื่องนี้ 근데 네가 하나님과 같이 돼 이 얘기는 แต่การที่บอกว่าเธอสามารถเป็นเหมือนอย่างพระเจ้าได้ 하나님 대신 네가 그 자리에 가려는 แปลว่า 거잖아요. ให้คนคนเนี้ยไปอยู่แทนที่ของพระเจ้า 그건 있을 수 없는 เรื่ 일이죠. องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย 그러니까 여러분들이 율법을 잘 이해하셔야 เพราะ 돼요. ฉะนั้นเราถึงต้องเข้าใจธรรมบัญญัติให้ชัดเจน 하나님은 우리 이스라엘을 살리기 위해서 율법을 주셨는데 จริงๆพระเจ้าประทานธรรมบัญญัติให้เพื่อจะกอบกู้อิสราเอล 오히려 이스라엘 사람들은 แต่กลับกลายว่าอิสราเอล 복음을 이해하지 못하니까 ไม่เข้าใจข่าวประเสริฐ
그 율법이 살리는 율법이 아니라 죽이는 율법이 되는 จาก 거예요. การที่จะต้องเอาทำบัญญัติในกรอบกู้เขากลายเป็นว่าเอาทำบัญญัติในกรอบฆ่าพวกเขาแทน 그래서 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 율법을 지켜서 구원을 얻는다고 하면 ถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยสามารถรับความรอดโดยการรักษาธรรมบัญญัติ 그건 우리가 하나님이 되겠다는 ถ้าเป็นแบบ 거예요. นั้นแปลว่าเราเนี่ยไปเป็นพระเจ้า 우리는 율법을 지키는 것이 아니라 율법을 통해서 그리스도를 바라보는 จริง 거예요. เราไม่ใช่รักษาธรรมบัญญัติแต่ผ่านทางธรรมบัญญัติทำให้เรามองเห็นพระคริสต์ต่างหาก 그래서 우리는요 ฉะนั้นพวกเรามา 이 이스라엘 사람들이 겪었던 이 과거 อดีตเนี่ยที่พวกอิสราเอลผ่านมา 여기서 우리는 해방이 돼야 ใน 됩니다. ตรงเนี้ยเราต้องหลุดพ้นออกมานะคะจะต้องได้รับอิสรภาพออกมา 십자가의 도를 무시하고 부활의 능력을 외면하는 거는요 การที่ดูถูกเรื่องของไม้กางเขนในการที่ละเลยที่ทำมากในการฟื้นคืนพระชน 멸망의 자리에 있는 เนี่ย 거예요. แปลว่าอยู่ในที่ของความพินาศ 멸망입니다. พินาศนะคะความพินาศ 그래서 우리가 이 사실을 보면서요 แต่เมื่อเราเห็นความจริงนี้ 그럼 오늘을 우리가 어떻게 วันนี้ของเรา 볼 수 있느냐 เราอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องเห็นในวันนี้ 우리가 오늘을 사는 방법이요 วิธีการนะคะที่เราจะดำเนินชีวิตในวันนี้ได้ 모세가 했던 말입니다. นี่คือคำพูดคำเดียวกันกับที่โมเสสพูดเลย 애굽에서 빠져나왔을 때 ตอนที่อิสราเอลเนี่ยหลุดออกมาจากอียิปต์ 홍해를 앞두고 พวกเขาไปเจอกับทะเลแดง 뒤에서는 แล้วข้างหลังของเขา 애굽 군대가 쫓아오잖아요. เราเห็นทหารของคนอียิปต์เนี่ยตามไล่ตามมา 앞에는 홍해잖아요. ข้างหน้าก็เจอทะเลแดง 그러니까 이들은 แล้วพวกเขาเหล่านี้ 거기서 이제 ก็ 또 다시 과거로 돌아가는 อยาก 겁니다. ที่จะกลับไปที่เดิมที่อดีตเหมือนเดิม 차라리 우리가 애굽에 있었다면 จริงๆเขาก็บอกไว้ว่าเอ้ยถ้าเราอยู่ที่อียิปต์อะในตอนเนี้ย 이렇게 죽지는 않을 거 เราคง 아니냐. ไม่ตายแบบนี้หรอก 이 과거의 체질, อุปนิสัยหรือสันดานในอดีต 이 과거의 노예 근성에서요 สันดานของชาติอุปนิสัยในอดีต 벗어나지를 못하는 พวก 거예요. เขาไม่สามารถหลุดออกมาจากตรงนี้ได้ 그러니까 오늘 볼 걸 봐야 되는데 ฉะนั้นจริงๆเราต้องมองเห็นสิ่งที่เราควรจะเห็นในวันนี้ 이 과거에 묶여서 แต่เพราะว่าถูกมัดกับอดีต 볼 걸 못 보는 มัน 거예요. เลยทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราควรจะเห็น 이 얘기는요 คำพูดนี้ 빠져나 이 애굽에서 나올 때 ตอนที่ออกมาจากอียิปต์ 10가지 재앙을 통해서 ออก 빠져나왔잖아요. มาผ่านทางภัยพิบัติ10ประการ 이 빠져나올 때 이 빠져나오는 이 의미를 깨닫지 못한 거예요. การที่พวกเขาหลุดออกมาแต่พวกเขาไม่ได้เข้าใจความหมายของการที่พวกเขาหลุดออกมาได้โดยทำบัญญัติด้วยภัยพิบัติ10ประการ 이스라엘 백성이 430년 동안 และอิสราเอลตลอด430 ปี 애굽에 노예되었을 때 เขาเป็นทาสของอียิปต์ 하나님께서 그 고통을 보시고 ในตอนนั้นพระเจ้าเห็นความทนทุกข์ของพวกเขา 그들을 애굽에서 빠져나오게 한 방법이 뭐였냐? แล้วก็พระเจ้าใช้วิธีการไหนที่นำพวกเขาหลุดออกมาจากอียิปต์ 10가지 재앙을 허락하신 พ 거예요. ระเจ้าอนุญาตให้ภัยพิบัติ10ประการนั้นเกิดขึ้น 근데 이 10가지 재앙을 허락하셨지만 แน่นอนพระเจ้าอนุญาตให้ภัยพิบัติ10ประการเกิดขึ้นก็จริง 결국은 하나님의 목표, 목적은 하나였어요. แต่ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายของพระเจ้ามีแค่อย่างเดียว 10가지 재앙 중에 9가지 재앙으로는 안 된다는 พระ 거예요. เจ้าต้องการที่จะบอกให้พวกเขารู้ว่าผ่านทางภัยพิบัติ10ประการเนี่ย1ถึง9นั้นมันไม่ได้มันไม่สามารถหลุดออกมาได้ 마지막 재앙, มีแค่ภัยพิบัติอันสุดท้ายอย่างสุดท้ายเท่านั้น 어린 양의 피, 유월절 그리스도로만 가능하다는 เลือ 거예요. ดของลูกแกะในวันปัสกาที่เยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นไปได้ 그 9가지 재앙도 엄청난 จ 능력이에요. ริงๆผ่านมาในภัยพิบัติ9อย่างจริงๆก็เป็นฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่มาก 그러나 그 능력으로는 ๆแต่โดยฤทธานุภาพแบบนั้น 모든 다른 재앙으로는 사단이 이스라엘 사람들을 안 놔준다는 โดยฤท 거예요. ธานุภาพแบบนั้นแม้แต่ฟาโรห์หรือว่าคนอียิปต์ก็ไม่ปล่อยพวกเขามา 그러니까 어린 양의 피 그리스도 아니면 안 된다는 의미가 한 가지예요. ถ้าไม่ใช่เลือดของลูกแกะในวันปัสกาถ้าไม่ใช่พระเยซูคริสต์ไม่ได้จริงๆมีแค่ความหมายเดียว 마찬가지로 เช่นเดียวกัน 그게 마태복음 16장 13절에서 20절 ในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่13ถึง20 저와 여러분들이 매주 고백하는 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 그 말씀입니다. คำพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ผู้ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ที่เราสารภาพในทุกๆสัปดาห์ของเรา 엘리야가 뛰어나지만 แน่นอนเอลียาเนี่ยอาจจะมีกำลังที่เหนือมาก 엘리야로는 구원이 안 된다는 ๆโดยเอลี 거예요. ยาก็รับความรอดไม่ได้เหมือนกัน
모세가 훌륭하지만 โมเสสยิ่งใหญ่ 모세의 율법으로는 안 된다는 แต่โดย 거예요. ธรรมแบบของโมเสสก็ไม่ได้เหมือนกัน 예레미야의 그 구제로는 안 된다는 แต่ 거예요. การที่คอยช่วยเหลือของเยเรมีก็ไม่ได้เหมือนกัน 다른 방법으로는 절대 안 된다는 เพราะโดยวิ 거예요. ธีการอื่นมันไม่ได้เด็ดขาด 오직 구원은 그리스도에만 있다는 ความ 거예요. รอดเนี่ยความรอดเท่านั้นมีแค่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น 이거를 확실하게 깨닫지 못한 거, 여기에 결론을 내리지 못한 มัน 거예요. ทำให้พวกเขาไม่ได้ตระหนักในความจริงนี้มันก็เลยทำให้เขาไม่มีบทสรุปในเรื่องนี้ 그래서 그 10가지 재앙을 통해서 얻은 그 구원, นั้นความรอดที่ได้รับเนี่ยผ่านมาทางที่บาสิบประการ 그 그리스도를 통해서 얻은 그 구원, กับความรอดที่ได้รับผ่านทางพระเยซูคริสต์ 여러분들이 오늘을 살면서 이 구원을 볼 수 있어야 되는 ในวัน 거예요. นี้ที่เรามีชีวิตอยู่เราจะต้องมองเห็นความรอดนี้ 그래야 여러분들이요, แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น 눈에 보이는 진짜에 속지 เรา 않습니다. ถึงจะไม่ถูกหลอกโดยความจริงที่ตาเรามองเห็น 눈에 보이는 진짜에 속지 않는다는 게 뭐냐? มันหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่าไม่ถูกหลอกโดยความจริงที่ตามองเห็น 다시 말하면 여러분들이 이 땅을 살아가면서요, หรือที่พูดใหม่อีกทีหนึงการที่เราอาศัยอยู่ในโลกนี้ 많은 문제에 속지 않는다는 거예요. เราจะไม่ถูกร่วมด้วยปัญหามากมายในโลกนี้ 자, 애굽에서 빠져나왔을 때 ตอนที่พวกเขาเนี่ยหลุดออกมาพ้นออกมาจากอียิปต์แล้ว 애굽 군대가 뒤에서 쫓아옵니다. ภายหลังข้างหลังเขาเนี่ยทหารอียิปต์ไล่ตามมา 앞에는 홍해입니다. ก็คือทะเลแดง 이게 이스라엘 사람들한테 엄청나게 큰 문제죠. สำหรับอิสราเอลแล้วเนี่ยนี่คือปัญหาที่ใหญ่มาก 와, 이제 출애굽해서 이제는 끝났나 했더니 ๆเขาคิดว่าโอ๊ยออกมาจากอียิปต์ได้แล้วเลยจบแล้วทุกอย่างยุติหมดแล้ว 뒤에서는 애굽 군대가 แต่ 쫓아오고 กลายเป็นว่าทหารอียิปต์ไล่ล่าตามมาอีกข้างหลัง 눈앞에 보이는 거는 홍해예요. ที่เห็นข้างหน้าคือทะเลแดง 엄청난 문제죠. นั่นคือปัญหาใหญ่ของเรา 우리가 결과를 아니까 그렇지만 คือเราตอนนี้เรารู้ผลบทสรุปแล้วไงรู้ผลลัพธ์แล้ว 결과를 모르는 그때 상황에서는 แต่เราลองจินตนาการไปในตอนนั้นเนี่ยที่ยังไม่รู้ผลลัพธ์อะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น 눈에 직접 진짜로 보여지는 현실이잖아요. มันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในตอนนั้นที่ตามองเห็นเลย 현실로 보면 남은 건 죽음밖에 없는 เพราะว่าใน 거잖아요. สภาพการจริงตอนนั้นที่เห็นคือเหลือแค่ความตายเท่านั้นเลย 그 문제가 นั้นปัญหาตรงนั้นเนี่ย 어떤 문제냐 เป็น 이거예요. ปัญหาแบบไหนกัน 애국 군대가 쫓아오는 그 문제는요. ปัญหาของการที่ทหารอียิปต์ไล่ตามมา 답은 어디에 있느냐? คำตอบอยู่ตรงไหน 그 문제에 있어요. อยู่ในปัญหานั่นแหละ 애국 군대에 있는 거예요. อยู่ในที่ทหารอียิปต์นั่นแหละ 이스라엘은 그 애국 군대가 쫓아오는 게 문제라는데 สำหรับอิสราเอลการที่ทหารอียิปต์ไล่ล่ามาเนี่ยมันเป็นปัญหา 하나님은요. แต่สำหรับพระเจ้า 430년 동안 내 백성을 괴롭혔던 그 애국 군대를 이제 전부 물속에 잠겨버리겠다는 แต่เรา 거예요. ต้องการที่จะสังหารพวกทหารอียิปต์เนี่ยที่บังอาจมากข่มเหงคนที่เป็นประชากรของพระเจ้าตลอด 430 ปีให้ตายทีเดียวในทะเลแดงโดยการจมน้ำตาย 여러분들이요. เป็นพวกเรา 이제 이스라엘 백성들이 출애굽했으면 포기할 만도 한데 นั้นจริงๆเนี่ยคนอิสราเอลเนี่ยออกมาแล้วจริงๆเขาจะยอมแพ้แล้วต่อหน้าทะเลแดง 그렇게 하나님을 체험한 바로 왕이요. แต่เหมือนกับฟาโรห์ที่มีประสบการณ์กับพระเจ้า 애국 군대를 보냈어요. เขาได้ส่งเนี่ยทหารอียิปต์ไล่ตามมา 근데 사실은요. แต่ในความเป็นจริงนะ 하나님이 허락하신 พระ 거예요. เจ้าอนุญาตให้เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนนั้น 바로가 보낸 것이 아니라 ไม่ใช่ฟาโรห์ที่เป็นคนส่งเข้ามา 하나님이 그걸 막아줄 수 จ 있는데 ริงๆพระเจ้าจะยับยั้งหรือขัดขวางเรื่องนี้ไม่ให้เกิดขึ้นก็ได้ 하나님이 말씀하셨어요. แต่พระเจ้าตรัสเองด้วย 허락하셨어요. ว่าพระเจ้าจะอนุญาต 바로가 군대를 보내서 너희를 추격할 ว่าฟา 것이다. โรห์เนี่ยยังไงจะส่งทหารอียิปต์เนี่ยไล่ตามล่าฆ่าพระเจ้าแน่นอน 하나님은 답을 준비하시고 문제를 허락하신 เตรียม 거예요. คำตอบให้แล้วถึงอนุญาตให้ปัญหาเกิดขึ้น 홍해도 และ 마찬가지입니다. ทะเลแดงก็เหมือนกัน 홍해가 앞에 문제가 됐다. เนี่ยพระเจ้าให้ปัญหาของทะเลแดงที่บอกว่ากั้นข้างหน้า 아니, 홍해가 문제인데 답을 딴 데서 찾으면 และ 되겠습니까? ปัญหาคือทะเลแดงเราจะหาคำตอบจากที่อื่นได้ไหม 홍해에서 찾아야죠. เราก็ต้องหาคำตอบจากทะเลแดงนั่นแหละ 우리가 봤을 때는 ในมุมมองที่เราเห็นเนี่ย 눈에 보이는 것은 สิ่งที่ตาเราเห็น 저 홍해 앞에서 우린 갈 데가 없어서 죽을 수밖에 없는 เรา 건데 เนี่ยตายแน่นอนเพราะเราไม่มีที่ไปข้างหน้านี่คือทะเลแดง 하나님은 그 홍해를 가르시는 พ 거예요. ระเจ้าเป็นผู้ที่แหวกทะเลแดงออก 그리고 그 홍해를 갈라놓고 แล้วพระเจ้าแหวกทะเลแดงออกแล้ว 그냥 그대로 แล้ว 두시면 ถ้าพระเจ้าปล่อยให้ทะเลแหวกออกอยู่อย่างนั้น 갔다가라도 다시 돌아올 수 ก็ 있는데 จะกลายเป็นว่าชนอิสราเอลเนี่ยไปได้ไปถึงแล้วอาจจะกลับมาได้อีก
이스라엘이 건너자마자 แต่ณวินาทีที่อิสราเอลข้ามผ่าน 따라오는 애국 군대가 쫓아오는 걸 보고 พระเจ้าเห็นแล้วว่าทหารอียิปต์เนี่ยไล่ตามมา 우리 이스라엘 백성은 완전히 나왔을 때 ตอนที่อิสราเอลออกมาหมดแล้วทุกคน 다시 그 물을 원래대로 พ 돌이켜서 ระเจ้าทำให้น้ำที่แหวกออกเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม 애국 군대는 ทำให้ทหารอียิปต์ 멸망 저주를 받는 거요. ตกอยู่ในคำสาปแช่งและความพินาศ 이스라엘은 แต่ชนอิสราเอล 살아가신 하나님의 능력을 체험하는 จะ 거요. มีประสบการณ์กับฤทธิ์ทางภาพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 이제 더 이상 แล้วเขาเนี่ย 이스라엘 백성 그 건넌 홍해를 다시 돌아올 수 없는 อิ 거예요. สราเอลที่ผ่านทะเลแดงไปแล้วเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะกลับมาได้อีก 여러분들이 그냥 적당히 받은 세례가 아니라 진짜 이 복음을 알고 여러분들이 세례를 받았다면 จริงๆการรับบัพติศมาเนี่ยของพวกเราก็เหมือนกันถ้าเราไม่ใช่แค่รับเฉยๆหรือธรรมดาอย่างคร่าวๆเนี่ยแล้วเราเข้าใจความหมายจริงๆในการรับนี้ 그 의미는요. ความหมายของการรับนี้ 이스라엘 백성들이 홍해를 건넌 거랑 똑같은 คือ 거예요. ความหมายเดียวกันกับอิสราเอลข้ามทะเลแดง 홍해까지 인도하시고 홍해를 건너게 하신 하나님은 이제 끝까지 이스라엘을 책임지시는 เพราะว่า 거예요. พระเจ้าที่นำอิสราเอลมาถึงทะเลแดงและนำผ่านทะเลแดงไปนั่นหมายความว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบจนถึงที่สุดนั่นเอง 그래서 여러분들의 오늘을 사는 방법이 ดัง 뭐냐? นั้นวิธีการนะคะที่พวกเราจะใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ได้ 모든 것이 하나님의 계획 속에 있으셔야 คือ 돼요. การที่เราอยู่ในแผนการของพระเจ้าในทุกเรื่องราวของเรา 눈으로 보이는 것은 진짜가 เพ 아니라 ราะสิ่งที่ตาเรามองเห็นนั้นไม่ใช่ของจริง 눈에 안 보이는 것이 진짜라는 ข 거예요. องจริงคือสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น 눈에 보이는 거는요, สิ่งที่ตาเรามองเห็น 그건 진짜가 아닐 수 มัน 있어요. อาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ 지금 오늘 잘 된다 그래서 그게 잘 되는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าวันนี้เราบอกว่าเราไปได้ดีแล้วมันจะได้ดีตลอดไม่ใช่ 오늘 안 된다 그래서 그게 안 된 게 ห 아니고 รือว่าตอนนี้เราบอกว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้ดีเลยอ่ะก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอด 눈에 보이는 답은 진짜 답이 아니에요. เนี่ยคำตอบที่แท้จริงไม่ใช่คำตอบที่ตาเรามอง 눈에 안 보이는 그 문제 속에 하나님의 계획만이 진짜라는 เห็น 겁니다. แค่แผนการของพระเจ้าที่อยู่ในปัญหาที่ตามองไม่เห็นเท่านั้นแหละที่เป็นของจริง 그래야 여러분들이 오늘 볼 걸 제대로 볼 수 있는 แต่ถ้าเป็น 거예요. แบบนี้นะคะเราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งที่เราควรจะมองเห็นในวันนี้ได้อย่างชัดเจน 그 볼 수 있는 눈이 어떤 눈이냐? แล้วสายตาที่สามารถมองเห็นได้คือสายตาแบบไหน 그 눈에 여러분들이 구원의 감사와 감격이 들어가면 보이는 거예요. คือสายตาที่เราเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยการขอบคุณและความซาบซึ้งใจในความรอด 이 이스라엘은요, และอิสราเอลนี้ 보장할 수 없는 미래를 갖고 있어요. เขาได้ถือครองอนาคตที่ไม่สามารถรับรองได้ 근데 하나님은요, 이스라엘의 미래를 보장하셨는데 แต่แท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าในเรื่องของอนาคตของอิสราเอลพระเจ้าได้รับรองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว 이스라엘은 이 사실을 불신앙한 แต่ว่า 거예요. อิสราเอลเนี่ยเขาไม่เชื่อในความจริงนี้ว่าพระเจ้ารับรองอนาคตให้กับเขา 그게 왜 그러느냐? และทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นแบบนี้ 여러분요, งั้นพวกเรา 나로부터 시작된 미래, อนาคตที่มันเริ่มต้นจากตัวเราเอง 이 미래는요, อนาคตแบบนี้ 결코 완전한 미래가 될 수 없습니다. ท้ายที่สุดมันไม่มีทางที่จะเป็นอนาคตที่สมบูรณ์ได้ 나의 미래를 내가 책임지는 수준으로는요, อนาคตของเราแล้วก็เราจะใช้ระดับของเราในการที่จะรับผิดชอบอนาคตของเรา 그 미래는 보장될 수가 ที่ 없어요. เป็นแบบเนี้ยมันไม่มีทางที่จะถูกรับรองได้ 그 증거가 뭐냐? ความเป็นพยานคืออะไร 나로부터 시작되면요, ถ้ามันเริ่มต้นจากตัวเรา 여러분들은 절대 พวกเรา 물질에 돈에 묶이게 됩니다. จะถูกมัดด้วยทรัพย์สินและเงินทองแน่นอน 왜 그러느냐? เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นรู้ไหม 이 땅에 가장 눈에 보이는 우상 중에 가장 큰 우상이 เป็น 돈입니다. รูปเคารพในโลกใบนี้ที่ตาเรามองเห็นที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือเงิน 이 세상에 지금 눈에 보이는 것 중에요, ในหนึ่งในสิ่งที่ตามองเห็นในโลกนี้ 가장 큰 것이 สิ่ง 돈이에요. ที่ใหญ่ที่สุดเลยเป็นรูปเคารพใหญ่ที่สุดก็คือเงิน 점점 갈수록 แล้วยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อย 그전엔 그래도 돈보다 사람이었는데 ๆเมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับผู้คนหรือมนุษย์เนี่ยมากกว่าเงิน 성경에 기록된 대로 악해질수록 사람은요, 이제 사람이 아니라 돈을 따라가게 돼 แต่ 있어요. ว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้แล้วว่ายิ่งเวลาผ่านไปมนุษย์ยิ่งชั่วร้ายไปเรื่อยๆและหลังจากนั้นเขาจะไม่ได้พึ่งพามนุษย์แล้วแต่จะเป็นเงินแทน 그래서 하나님이요, แต่พระเจ้าค่ะ 우리에게요, พระเจ้า 나로부터 시작하지 못하도록 우리에게 십자가를 주신 พระ 거예요. เจ้าได้ประทานไม้กางเขนให้กับพวกเราเพื่อให้สิ่งเนี้ยมันไม่สามารถเริ่มต้นจากตัวเราได้ 예수님한테만 십자가를 주신 게 아니라 ไม่ใช่แค่พระเจ้าให้แค่ไม้กางเขนกับพระเยซูคริสต์เท่านั้น 우리한테도요, แต่กับเราเองเหมือนกัน 우리가 감당할 수 없는 십자가가 있어요. เรามีกางเขนของเราที่เราไม่ส
그 십자가를 통해서 우리가 ผ่านทางไม้กางเขนนั่นแหละพวกเรา 하나님을 만남으로 내 수준이 아닌 ได้พบกับพระเจ้า 하나님 수준으로 살아갈 수 จะ 있도록 ทำให้เราไม่ได้อยู่ในระดับของเราอีกต่อไปแต่จะใช้ชีวิตอยู่ในระดับของพระเจ้า 하나님이 우리에게 십자가를 주셨어요. คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงประทานกางเขนให้กับเรา 그래서 저와 여러분들이 갖고 있는 십자가가 ดังนั้นกางเขนนะคะที่พวกเราทุกคนมีของเรา 오히려 하나님 앞에 감사가 되어질 때 ที่เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ได้ 우리의 수준이요 ระดับของเรานะคะ 내 수준에서 하나님의 수준으로 바뀌는 จะ 거예요. เปลี่ยนจากระดับของเราเองให้กลายเป็นระดับของพระเจ้า 이 내게 주시고 내게 있는 십자가가 이해가 안 되면 우리는요 ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเราที่ไม่ได้เข้าใจในไม้กางเขนที่พระเจ้าให้กับเรา 사실은 나한테 내 중심인 것 같지만 เราอาจจะ 이미 คิดว่าเรา 사단의 노예가 되는 거예요. ที่เป็นตัวเองเป็นศูนย์กลางก็จริงแต่ตรงนั้นเราเป็นทาสของซาตานแล้ว 그래서 사단이 뿌려놓은 이 물질 여기에 쏘가서요 เพราะแบบนี้เราถึงถูกหลอกจากเรื่องของทรัพย์สินที่ซาตานมันปลูกเอาไว้ให้กับเรา 이게 우상이 되는 แล้ว 겁니다. สิ่งเนี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องเคารพ 그래서 이 두 가지가 합친 게요 แล้วการที่สองสิ่งที่รวมกันก็คือตัวเรากับ 성공이고요. มันก็จะกลายเป็น 이 성공은 ความสำเร็จในตรงนี้ 안 돼서 힘들고 되면 무너지고 ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ลำบากแต่ถ้าเกิดขึ้นก็จะล่มสลายลง 바벨탑이 되는 มัน 겁니다. ก็จะเป็นของบาเบลนั่นเอง 그래서 나로부터 시작하는 미래가 되면 안 되는 ดังนั้น 거예요. เราอยากให้อนาคตของเรานั้นเริ่มจากตัวเราเอง 그래서 우리가 십자가의 도가 뭔지를 이해를 해야 แต่ 돼요. เนี่ยเราถึงต้องเข้าใจว่าเรื่องของไม้กางเขนคืออะไร 그리스도가 우리를 대신해서 지신 십자가가 이해가 되어지면 เราจะต้องเข้าใจเรื่องไม้กางเขนที่พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงถูกตรึงแทนพวกเรา 나에게 있는 내 개인의 십자가를요 우리가 이해할 수 있어요. ถ้าเป็นแบบนั้นเราถึงจะเข้าใจกางเขนที่ส่วนตัวที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรานี้ได้ 그리고 우리한테 소망이 있어요. ดังนั้นสำหรับพวกเรานะคะมีความหวังพวกเราไม่มีความหวัง 내 수준의 소망이 되면 안 되는 เราอย่า 거예요. ปล่อยให้ความหวังของเราอยู่แค่ระดับของเรา 여러분들 우리 수준의 소망이 뭔지 เรา 아십니까? รู้หรือเปล่าความหวังในระดับของเราคืออะไร 또 다른 나예요. ก็คือตัวเราอีกคนหนึ่ง 이게 또 다른 나가 누구냐면 แล้วใครล่ะคือตัวฉันหรือตัวเราอีกคนหนึ่ง 자식입니다. ก็คือลูกของเราเลย 우리는요 พวกเรา 내가 소망을 갖고 살다가 เราใช้ชีวิตแบบมีความหวัง 그 소망을 우리 자식한테로 แล้วไอ้ความหวังที่เรามีเนี่ยเราก็ส่งไปถึงลูกด้วย 연장을 하는 거죠. ก็คือ 연장. เราเชื่อมในความหวังของเราเข้าไปเป็นความหวังของลูกด้วย 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหม 그 자식이 또 다른 나거든요. เพราะว่าลูกก็คือตัวเราอีกคนหนึ่งนั่นเอง 이 땅에 확실히 나와 같은 자가 누구냐? ในโลกนี้ใครที่เหมือนกับเราที่สุด 자식이거든요. ก็คือลูกของเรา 근데 แต่ว่า 시편 127편 3절에는 뭐라고 되어 있느냐? ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่127ข้อที่ 자식은 하나님이 우리에게 상급으로 주신 건데 3ได้บอกไว้ว่าบุตรเนี่ยเป็นมรดกของพระยาเวห์ที่ให้กับเรา 하나님의 기업으로 주신 거예요. เป็นผลของเป็นรางวัลเป็นมรดกของพระเจ้าเนี่ย 다시 말하면 하나님이 우리 쭈이 전도사를 อย่างพูดใหม่อีกทีหนึงก็คือพระเจ้าเนี่ยใช้ชีวิต 계획을 가지고 พระเจ้ามีแผนการ 쭈이 전도사 아버지 엄마한테 맡긴 건데 แล้วก็ฝากชีวิตเนี่ยไว้กับคุณพ่อคุณแม่ 그 아버지 엄마가 แต่พ่อกับแม่ 나를 넘어서 자기 자식을 보면서 소망을 가져요. บอกว่าเอ้ยมากกว่าตัวเองเนี่ยเอาความหวังของตัวเองเนี่ยไปไว้ที่ให้ที่ลูก 그러니까 내가 했던 것도 다 물려주고 ทุกอย่างที่เขาทำเขาก็ส่งขอให้ลูกหมด 내가 있던 유산도 다 주고 แม้แต่มรดกที่มีก็ให้ลูกหมด 그거는요 การที่ทำแบบนั้น 또 하나의 우상이 되는 ก็จะกลาย 거예요. เป็นลูกเคารพอีกอันหนึ่ง 그래서 그걸 물려받은 자식 또한 똑같은 방법이 계속 แล้ว 되풀이 ลูก 되는 เนี่ย 거예요. ที่ได้รับมาแบบเนี้ยเขาก็ใช้วิธีการเดิมเนี่ยแหละซ้ำๆส่งต่อให้กับลูกของเขาอีกทีหนึง 그건 속는 거예요. นี่คือการถูกหลอก 우리가 지금까지 속은 จ 거예요. นถึงตอนเนี้ยพวกเราถูกหลอก 자식은 하나님이 그 자식에 대한 하나님의 계획을 가지시고 우리한테 맡긴 จริ 거예요. งลูกเนี่ยเป็นเพียงแค่สิ่งที่พระเจ้าฝากมอบไว้ให้กับเราเพราะพระเจ้ามีแผนการต่อเขา 그래서 그 자식은 하나님의 수준이 돼야 되는데 แล้วลูกคนเนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในระดับของพระเจ้า 그 자식한테 우리가 소망을 แต่ 걸면 ถ้าเราไปวางความหวังของเราไว้ที่ลูก 하나님의 수준이 돼야 될 자식이 จากลูกที่จะอยู่ในระดับของพระเจ้า 내 수준이 되는 แต่กลาย 거예요. เป็นลูกที่อยู่แค่ระดับของเรา 그래서 우리는 ฉะนั้นพวกเรา 자식이 아니라 เราต้องไม่ใช่ลูกนะไม่ใช่ลูก 제자가 돼야 돼. แต่เรา 제자가. เป็นสาวก 제자는 뭐냐? และสาวกคืออะไร 현장이 통하고 전도가 통하는 คือ 거예요. ผู้ที่สื่อสารกันในเรื่องของทุ่งนาได้ในเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐ
한마디로 복음이 통하는 หรือ 거예요. พูดอีกคำหนึ่งก็คือสื่อสารเรื่องข่าวประเสริฐได้ 그래야 แล้วก็ได้ผลใช้ได้ 제자인 내 자녀를 통해서 하나님이 더 큰 일, 더 큰 일을 해가시는 ทาง 거예요. ลูกของเราที่เป็นสาวกพระเจ้าจะทำการงานของพระเจ้าที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมและใหญ่ยิ่งกว่าเดิม 그래서 여러분들이요, 이제는 ฉะนั้นพวกเรานะคะหลังจากนี้ 우리가 수준을 높여야 เรา 됩니다. จะต้องยกระดับของเราขึ้น 잘 사는 것이 우리의 수준이 ระดับ 아니라 ของเราไม่ใช่ระดับของการใช้ชีวิตกินดีอยู่ดี 잘 죽는 것이 우리 수준이 แต่ 돼야 ระดับของเรา 돼요. ต้องเป็นการตายอย่างดี 잘 죽는다는 게 การ 뭐냐? ตายอย่างดีหรือการตายดีเนี่ยคืออะไร 여러분들이요, คือการที่พวกเรา 정말 생명을 안 겁니다. รู้จักชีวิตจริงๆนะอาเมน 생명이 진짜 나 자신에 있다? 이거는요, ถ้าการที่ในตัวเราเนี่ยมีชีวิต 하루하루 ในแต่ละวันของเรา 죽어가는 거예요. ก็คือถ้าในเราเนี่ยไม่มีชีวิตในแต่ละวันของเราจะเข้าสู่ความตายไปเรื่อย 우리의 생명이 그리스도 안에 있다는 사실이 복음될 때 ๆแต่ตอนที่ในชีวิตของเราเนี่ยก็คือความจริงที่พระเยซูทรงเป็นข่าวประเสริฐ 우리는 하루하루 살아가는 ถ้าเป็น 거예요. แบบนั้นในแต่ละวันของเราจะเข้าสู่การมีชีวิตไปเรื่อย 그 하루하루 진짜로 살아가기 위해서 ๆแล้วเพื่อที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้ในทุกๆวันไปเรื่อยๆเนี่ยคือ 우리가 그리스도와의 십자가에서 같이 죽고 การที่เราตายกับพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน 그리스도처럼 같이 부활하는 และเรา 거예요. ก็เป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนอย่างพระคริสต์ 이게 잘 죽는 นี่ 거예요. คือการตายอย่างดีนั่นเอง 세상은요, ดังนั้นโลก 지금까지도 계속 มาจนถึงตอนนี้เลย 최고가 되기를 원하는 พ 겁니다. วกเขาปรารถนาที่จะเป็นที่หนึ่งหรือเป็นที่สุด 세상은 계속해서 โลกเนี่ยพยายาม 베스트 원 넘버 จะเป็น 원이에요. best one แล้วก็ number one คือเป็นที่สุดและเป็นที่หนึ่ง 세상은 이걸 가리키는 거지요. โลกสอนเรื่อง 저도 이게 늘 อา 소망이었으니까요. จารย์เองก็เหมือนกันนะคะเคยมีสิ่งนี้เป็นความหวังมาตลอด 어디에서든 베스트 원이 돼보고 싶었고 ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็อยากลองเป็น best one ที่นั่นดู 넘버 원이 되고 เป็น 싶었어요. number one ที่นั่น 진짜 베스트 원, 진짜 넘버 원이 뭡니까? แล้วอะไรคือการเป็น best one และ number one จริง 처음부터 하나님은 우리에게요, ๆคือจริงๆสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราตั้งแต่แรก 나를 베스트 원 넘버 원으로 인정해 คือ 주셨어요. การที่พระเจ้ายอมรับแล้วว่าให้เราเป็น best one อยู่แล้วและ number one อยู่แล้ว 각자 여러분 개인이요, เราแต่ละคนส่วนตัวแต่ละคนเนี่ย 복음 안에서 올리완이 이해가 되어지면 แล้วเราเข้าใจการเป็น only one 여러분들은 반드시 베스트 원 넘버 원이 됩니다. เราเองตัวตนของเราก็จะเป็น best one แล้วก็ number one 이 온리완은 영원한 거예요. เพราะอะไรเพราะคำว่า only one เนี่ยคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์ 베스트 원과 넘버 원은 영원하지 best 않아요. one หรือ number one สิ่งนี้ไม่เป็นนิรันดร์ 오히려 베스트 원이 됐다가 แต่ถ้าเป็น best one ได้แล้วเนี่ย 언젠가 떨어질 때 그 고통은요, ก็จะต้องเผชิญกับความทุกข์หลังจากที่หล่นลงมา 베스트 원이 아니었던 사람보다 훨씬 더 그 고통과 아픔은 더 큰 เขา 겁니다. เนี่ยทั้งเจ็บปวดและทนทุกข์มากกว่าคนที่ไม่ได้เป็น best one ให้อีกซะอีก 그래서 결론적으로 말씀을 드리면요, ดังนั้นถ้าให้เราพูดในบทสรุป 이스라엘의 남은 자, เป็นผู้ที่เหลืออยู่ของอิสราเอลหรืออิสราเอลที่เหลืออยู่ 우리는 이스라엘의 남은 자가 뭔지를 아셔야 ต้อง 돼요. รู้นะคะว่าผู้ที่เหลืออยู่ของอิสราเอลคือใคร 하나님이 처음 언약을 누구에게 주셨느냐? พันธสัญญาแรกเลยพระเจ้าประทานให้กับใคร 이스라엘에 พระ 주셨어요. เจ้าประทานให้กับอิสราเอล 그 언약의 내용이 뭐냐? และเนื้อหาของพันธสัญญานั้นคืออะไร 메시아 곧 그리스도를 통해서 세상을 구원하시겠다는 ผ่า 거예요. นทางพระเมสสิยาที่เป็นพระคริสต์นั้นคงจะให้ความรอดเกิดขึ้น 그래서 출애굽기 19장 5절에서 6절에 보면 เพราะแบบนี้นะคะถ้าเราดูในพระธรรมอพยพบทที่19ข้อที่5ถึง6 이 약속을 믿을 때, ตอนที่เชื่อในคำสัญญานี้ 이 약속 안에 있을 때, ตอนที่อยู่ในคำสัญญานี้ 그 믿는 자들을 하나님의 백성이요 제사장 나라로 세우겠다고 약속하신 ผู้ 거예요. ที่เชื่อเนี่ยพระเจ้าบอกแล้วว่าเขาจะกลายเป็นประชากรของพระเจ้าและพระเจ้าจะแต่งตั้งอาณาจักรของปุโรหิตให้กับเขา 근데 이 사실을 이스라엘 사람들이 놓침으로 해서 แต่ว่าความจริงตรงเนี้ยอิสราเอลไม่ได้ทำสูญเสียสูญหายไป 이 언약이 이방인들의 중심이 된 교회로 넘어왔어요. ทำให้พันธสัญญาเนี่ยถูกส่งต่อมาให้กับชนที่เป็นคนต่างชาติที่มีศูนย์กลางในคริสตจักร 근데 이 교회가 사명을 다 해야 되는데 และก่อนจากนี้คริสตจักรจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่นี้ 이 교회조차 그 사명을 다 못하면 แต่ถ้าเกิดว่าแม้แต่เป็นคริสตจักรแล้วแต่ยังไม่สามารถรับผิดชอบในหน้าที่นี้ได้ 소망이 없는 거죠. มันก็จะไม่เหลือความหวังแล้ว 그래서요, ฉะนั้น
교회에도 남은 자가 있어요. ในคริสตจักรเองก็เหมือนกันจะมีบรรดาผู้ที่เหลืออยู่ 교회에서 다 이 사명을 감당하는 거냐? 그건 아니거든요. เพราะในคริสตจักรใช่ว่าทุกคนจะรับผิดชอบในหน้าที่นี้ทั้งหมด 오늘 11장 12절에 보면은요. ถ้าเราดูนะคะในวันนี้บทที่11ข้อที่11 이 이스라엘이 선택을 받아놓고 ก็คือเป็นเรื่องราวอิสราเอลที่เขาเนี่ยได้รับการถูกเลือกแล้ว 선택받은 자들이 그 사명을 감당하지 못하니까 แต่เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ถูกเลือกแต่ไม่สามารถรับผิดชอบในหน้าที่ที่พระเจ้าให้ได้ 그것이 교회로 넘어왔거든요. 이방인에게로. มันก็เลยทำให้ความจริงตรงเนี้ยถูกเหมือนส่งต่อมาให้กับคริสตจักรมาให้กับคนต่างชาติแทน 그 남은 자들을 통해서 이 교회로 온 거예요. แล้วผ่านทางผู้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันทำให้การมาจนถึงคริสตจักร 근데 แต่ว่า 만약에 이 사람들이 ถ้าเกิดว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ย 정말로 말씀대로 충만하다고 치면 เต็มล้นด้วยพระญาณด้วยพระชนะเหมือนที่พระเจ้าบอกจริง 남은 자들을 통해서도 이방인들 교회들이 많이 생겨나고 이들이 복음을 받았는데 ก็คือผ่านทางผู้ที่เหลืออยู่ของอิสราเอลเนี่ยทำให้คริสตจักรได้รับข่าวประเสริฐทำให้คนต่างชาติผู้ที่ไม่ใช่ได้รับข่าวประเสริฐมากมาย 이들이 만약에 충만해지면 어떻게 되겠냐 แต่ถ้าเกิด 이거예요. ว่าผู้คนเหล่านี้เขาเต็มล้นด้วยบริบูรณ์ด้วยมันจะกลายเป็นยังไง 마찬가지로 우리 교회가요. เช่นเดียวกันในคริสตจักรของเรา 우리 교회가 있기 때문에 เพราะมีคริสตจักรของเรา 그래도 세상에 불신자들이 돌아오는 거예요. มันเลยทำให้ผู้ไม่เชื่อที่อยู่ในโลกเนี่ยสามารถกลับมาได้ 우리 교회에 있는 모든 사람들 때문에 돌아오는 것이 아니라 แล้วไม่ใช่เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรนี้จะทำให้ทุกคนอื่นเนี่ยเข้ามากลับมา 교회 안에서 몇몇 이 사실들을 이해한 사람들을 통해서 แต่ผ่านทางใครผ่านทางผู้ที่อยู่ในคริสตจักรไม่กี่คนที่รู้จักความจริงนี้ 근데 우리 모두가 이 사실을 정말 이해해서 แต่ถ้าเราลองคิดว่าถ้าเราทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยเข้าใจความจริงนี้หมดเลย 우리 모두가 성령 แล้ว 충만해지면 พวกเราทุกคนเนี่ยล้นเต็มล้นด้วยความบริสุทธิ์ 구원을 얻을 많은 사람들이 돌아온다는 ก็ 거죠. แปลว่าผู้คนมากมายที่ได้ความรอดจะเข้ามาจะกลับมา 그래서 우리 이 교회의 사명이 뭐냐? ฉะนั้นหน้าที่ของคริสตจักรของพวกเราคือ 우리를 영적 이스라엘로 하나님이 삼아 주신 거예요. การที่พระเจ้าเนี่ยทำให้พวกเรากลายเป็นอิสราเอลทางฝ่ายวิญญาณ 그럼 다시 원래의 이스라엘에게요. 우리가 돌아가야 돼요. และเราก็ต้องกลับให้สิ่งเนี้ยกลับเข้าไปสู่อิสราเอลที่เป็นอิสราเอลดั้งเดิม 이들을 살려줄 의무가 있는 เพราะ 거예요. เรามีหน้าที่จะต้องขอบกู้พวกเขาเหล่านี้ 그래서 แต่พวกเรา 저와 여러분들은요. พวกเราทุกคน 이제 남은 자 이스라엘을 향해서 가는 겁니다. เราจะต้องไปหาบรรดาผู้เป็นอิสราเอลที่เหลืออยู่เนี่ย 우리가 먼저 우리 지역을 복음화하고 ก่อนอื่นเลยเราทำการประกาศข่าวประเสริฐให้ทั่วพื้นที่ภูมิภาคที่เราอยู่ก่อน 하나님이 원래 선택했던 그 이스라엘의 남은 자들을 향해서 우리는 가는 แล้วเรา 거예요. ก็ต้องไปหาบรรดาผู้ที่เหลืออยู่ที่เป็นอิสราเอลดั้งเดิมที่พระเจ้าต้องการ 시작했던 곳에서 원래의 곳으로 우리가 돌아가야 ก็คือกลับไปสู่จุดเริ่มต้นนั่นเองเราต้องกลับไป 이 237은 끝나는 2, 겁니다. 3, 7ถึงจะจบลง 그래서요. ฉะนั้น 결론은 그겁니다. บทสรุปก็คือเรื่องนี้ค่ะ 자, 불신자는요. ผู้ไม่เชื่อ 다른 게 필요한 게 เขา 아니에요. ไม่ได้จำเป็นเรื่องอื่น 이 복음이 필요한 겁니다. เราจำเป็นที่ต้องมีข่าวประเสริฐนี้ 신자는요. และผู้เชื่อ 뭐가 필요하냐? ผู้เชื่อต้องการอะไรจำเป็นอะไร 전도가 필요한 거예요. จำเป็นในเรื่องของการประกาศ 불신자가 왜 불신자냐? ผู้ไม่เชื่อทำไมเป็นผู้ไม่เชื่อ 복음이 없는 게 เพราะ 불신자예요. ว่าเขาไม่มีข่าวประเสริฐก็ถึงถูกเรียกว่าเป็นผู้ไม่เชื่อ 신자는 왜 신자냐? แล้วผู้เชื่อทำไมถึงกลายเป็นผู้เชื่อ 복음이 있는 게 เพราะ 신자예요. ว่ามีข่าวประเสริฐเป็นผู้เชื่อ 그럼 복음은 뭐냐? และข่าวประเสริฐคืออะไร 충분한 거고 완전한 거고 모든 คือ 거예요. การเต็มล้นสมบูรณ์และเป็นผู้สื่อ 그걸 내가 누리고 전하는 게 และ 전도예요. การที่เราชื่นชมในเรื่องนี้และถ่ายทอดมันออกไปนั่นคือการประกาศ 그래서 이 복음이 구원이고 และข่าวประเสริฐนี่คือความรอด 이 전도가 세계 การประกาศ 복음화입니다. คือการทำภารกิจโลก 여기에 결론 난 사람들을 두고 남은 자라 그러는 거예요. คนที่มีบทสรุปในเรื่องนี้เนี่ยเราเรียกเขาเป็นผู้ที่เหลืออยู่ 하나님은 그 하나님을 불신앙했던 이스라엘에도 남은 자를 남겨놓은 것처럼 เหมือนกับคนอิสราเอลที่มีแต่ความไม่เชื่อแต่เป็นหมดแต่พระเจ้าก็ยังหลงเหลือผู้ที่เหลืออยู่เอาไว้ในอิสราเอล 이 시대에 우리를 남겨놓으셨고 และในยุคนี้เองก็เหมือนกันพระเจ้าหลงเหลือเรา 이 나라에 우리를 남겨놓으신 แล้วก็ 거예요. ในประเทศนี้พระเจ้าก็เหลือเราเอาไว้ในประเทศนี้ 그래서 우리가 해야 되는 것이 และ 뭐냐? สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร 이 지칠사를 하는 겁니다. 7 4นั่นเองคือสิ่งที่เรา 우리가 이것 때문에 다음 주에 캠프하는 거고 และเพราะเรื่องนี้แหละจะเป็นว่าแล้ว4ประเทศเพื่อนบ้านเราถึงจัดแคมป์ขึ้นมาในสัปดาห์หน้า
우리 아까 집사님이 기도하신 것처럼 이것 때문에 우리가 중직자를 세우는 เพราะ 거예요. เรื่องนี้เหมือนกับมัคคณาธิการที่ได้ถามไปเมื่อสักครู่นี้เราถึงทำการแต่งตั้งบรรดาผู้นำคารวะขึ้นมา 그 이것 때문이 뭡니까? 하나님의 เพราะ 일입니다. เรื่องนี้แปลว่าอะไรเพราะนี่คืองานของพระเจ้า 하나님의 일에 쓰임 받는 거예요. เพื่อให้เราที่จะถูกใช้ในงานของพระเจ้า 그럼 여러분들이 감사 감격이 되지 않습니까? ดังนั้นเราไม่รู้สึกขอบพระคุณนะคะไม่รู้สึกถึงการซาบซึ้งใจ 그 일에 강하다고 하는 사람을 쓰는 게 아니라 연약하다고 하는 사람을 하나님은 쓰시는 คน 거예요. ที่แข็งแกร่งในงานนี้พระเจ้าไม่ได้ใช้เขาแต่ได้ใช้คนที่บอกว่าตัวเอง 한 명만 예를 들면요. อาจจะขอยกตัวอย่างหนึ่งคนนะคะ 여러분들 보시기에 노아라는 사람이 คนที่ชื่อโนอาห์เนี่ยที่เรามองเห็นเขา 완전한 자요 의인이요 하나님과 동행한 자라 เขา 그랬어요. บอกว่าพวกบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ดีพร้อมแล้วก็เป็นคนที่พระเจ้าดำเนินกับพระเจ้า 근데 사실은 노아는 แต่ 굉장히 เป็นจริงนะคะโนอาห์เนี่ย 연약한 เป็นคนที่ 사람이었어요. อ่อนแอมากๆเลย 그 당시에 เพราะในยุคสมัยนั้น 인정을 받지 못하던 เขา 사람이었어요. คือคนที่ไม่ได้รับยอมรับในสมัยของเขาได้รับการยอมรับ 지금 시대와는 달리 그 시대에는 특별히 자식이 많아야 대우를 받고 힘이 있었던 เพราะ 시절이에요. อะไรเพราะในสมัยนั้นเนี่ยต้องมีแบบว่าลูกหลานเยอะถึงจะได้รับการดูแลและการปฏิบัติ 노아는 무려 500년, 600년간을 자식이 없이 살았던 แต่ว่า 거예요. โนอาห์นะคะใช้ชีวิตแบบไม่มีลูกมาต่อแบบ500 ปีก็ไม่มีลูก 그 힘 없던 연약한 노아를 하나님은 그 새로운 인류의 대표로 부르신 ที่ 거예요. อ่อนแอแล้วไม่มีกำลังอะไรพระเจ้ากลับเรียกเขามาให้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชนชาติ 그 얘기는 우리의 연약함이 หมายความว่าความอ่อนแอของเรา 부족함이 문제가 아니라 ความขาดส่วนของเราไม่ใช่เป็นปัญหา 하나님의 말씀 앞에 서는 거요. 그 말씀에 순종하는 거예요. แต่สำหรับเราคือการที่เราต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 그 사람들이 이 시대의 남은 자입니다. เพราะคนที่เป็นแบบนี้คือผู้ที่เหลืออยู่ในยุคนี้ 그 축복을 เพราะพอนี้ 한 주간 현장 가운데서 체험하고 누리시기를 예수 그리스도 이름으로 ประ 축복합니다. สบการณ์และชื่นชมยินดีตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่จะเข้ามาถึงนะคะขอขอบทุกท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ค่ะ 하나님 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ 우리를 이 시대의 교회의 남은 자로 영적 이스라엘의 남은 자로 불러주시니 감사합니다. พระองค์ที่ทรงหลุดลงเหลือเราไว้ให้เป็นผู้คนที่อยู่ในคริสตจักรในยุคนี้และให้เป็นผู้ที่เหลืออยู่ในยุคนี้ 한 주간 우리에게 주신 이 언약의 말씀을 가지고 เราขอถือครองพระวจนะของพระองค์พระวจนะนี้ตลอดทั้ง1 สัปดาห์ 승리하여 하나님께 최고의 영광을 드리는 귀한 한 주간이 되게 하여 เพื่อประสบ 주옵소서. ชัยชนะและขอเป็นตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่เราจะสามารถถวายเกียรติสูงสุดแต่เพียงพระเจ้าผู้เดียว 예수 그리스도 이름으로 เราขอ 기도드립니다. ทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.